approaching Hong Kong. Yeah, almost touched the ground. I hope we don't make it too hard. Oh, that was a hard one.ท่านผู้โดยสารคะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ติดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับกรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะเมื่อเปิดที่เก็บของหรือศีรษะตรวจระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้การบินไทยร่วมกับสายการบินแอร์แคนาดาแอร์นิวซีแลนด์และสายการบินบางกอกแอร์เวย์และสตาร์ไลน์พร้อมทั้งกัปตันวิชัยยศและลูกเรือทุกคนขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านดีค่ะสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Hong Kong International Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened, your mobile phone and electronic devices off until the fasten seatbelt sign is being turned off. Please check your personal belongings and travel documents before leaving the aircraft. Be careful in opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Thai Airways International in cooperation with Air Canada and New Zealand, Bangkok Airways and Star Alliance, together with Captain Vishayut and all the crew, would like to thank you for flying with us and we look forward to seeing you again. Sadika. สำหรับท่านผู้โดยสาร
ที่จะเดินทางต่อไปยังอินชอนกรุณาลงไปพักยังห้องพักผู้โดยสารผ่านขณะเครื่องจอดพักเป็นเวลา 30 นาทีและเนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัยของสนามบินนี้ผู้โดยสารทุกท่านต้องนำสัมภาระทุกชิ้นติดตัวลงไปด้วยค่ะขอให้ผู้โดยสารทราบว่าบริเวณห้องพักผู้โดยสารผ่านจะไม่มีการประกาศเรียกผู้โดยสารกลับมาขึ้นเครื่องขอความกรุณาท่านกลับมาขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลข 46 ภายในเวลา 30 นาทีด้วยค่ะทางออกหมายเลข 46 นะคะภายในเวลา 30 นาทีค่ะขอบคุณค่ะLadies and gentlemen, if you are continuing with us to Incheon, you must leave the aircraft during our ground stop of 30 minutes. The airport security requires that all passengers take their personal belongings for security reasons. As there will be no reboarding announcement at the transit area, please return to gate number 46 in 30 minutes for reboarding. Gate number 46